เย้ เย้ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการถ้าคุณแน่อย่าแพ้พ็อกซี่ นี่เป็นรายการใหม่นะครับคิดว่าแล้วพวกเราก็เป็นพิธีกรมือใหม่ด้วยก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับทุกคน แนะนำตัวครับคุณ ผ พิธี ม กร ปาวริสเอสคาราเมลใช่ไหมผมปาวริสเอสคาราเมลสุชัยชนะครับ ครับผมและผมกันอาสมาร์ทวันและผมกันรัชชานนท์อาสมาร์ทวันเรือนเพชรครับผม วันนี้นะครับก็เป็นรายการใหม่ของเราที่จะพาทุกๆคนไปล้วงลึกรู้วีรกรรมวัยเด็กของ Member Proxy นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าพวกเรารู้จัก Member Proxy นิดเดียวเองแต่ว่ารู้จักน้อยมาก จริงคือส่วนใหญ่แล้วเราก็เคยเห็นผ่านๆตามผลงานซิงเกิลของเขาเนาะคนไม่ ใช่ครับ คุย Crazy Love เหงาอย่างนี้สินะ Stop เจ็บอยู่สถานะเบอร์ที่ไม่รัก อันนี้รู้เยอะอยู่นะ เอาจริงเหรอครับผมก็รู้แต่นิดๆหน่อยๆเองเป็นน้ำจิ้มเอง แต่จริงๆนี่พกแมวมาด้วย น้องชื่อวิลาล่าแต่ว่าไม่เป็นไรน้องไม่เสียงดังคุณคิดว่า Member Proxy แต่ละคนเนี่ยจะเป็นยังไงคุณว่าไงครับ ผมรู้สึกว่าแต่ละคนเนี่ยมีคาแรคเตอร์แล้วก็สไตล์บุคลิกที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลย ผมคิดว่าประมาณนี้ ใช่ครับผม แล้วคุณคิดว่าไง คิดเหมือนกันเลย เหมือนผมเลย เหมือนเลยเหมือน ก็ เป๊ะ คือคุณไม่กะคิดเลย เหมือนเป๊ะเลยครับ แต่จริงๆวันนี้เนี่ยเราจะ ทำไม มา ฮะ ล้วงลึกวีรกรรมของใครกันเนี่ยคุณรู้หรือเปล่า ผมรู้ ทำไมผมไม่รู้ คุณไม่รู้เลยครับ เลยลองเล่า บอกเลยว่าพ็อกซี่แต่ละคนเนี่ยวีรกรรมผมคิดว่าแสบทุกคนแน่นอน แต่วันเนี้ยเราจะมาล้วงลึกวีรกรรมคนหนึ่งก่อน ใครอะ คาแรคเตอร์เขาเนี่ยผมใบ้เลยว่าเขาเป็นคนที่สุขุมนุ่มลึก กัน ไม่ใช่ครับ คนนี้เขาเป็นคนที่แบบค่อนข้างโคซี่หน่อยเขาไม่เหมือน AKA ของเขานะ อะไรโคซี่บอยสักอย่าง ผมพอจะทราบแล้วพี่คิงครับ เราไปฟังวีรกรรมสุดแสบของผู้ชายคนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ โอเคครับวีรกรรม เดี๋ยวนะ ด็กนะครับของผม วีอะไรนะครับ ก็ ขออีกทีหนึ่งครับ เป็นวันนั้นผมไม่สบาย ไม่ไปแซวเขา ช่วงนั้นไม่สบาย เขาไม่สบาย แล้วก็วันนั้นมีแข่งว่ายน้ำก็คือของโรงแล้วก็ มันจะเป็นนักกีฬาว่ายน้ เอ่อ ำคิมครับ ไม่ใช่ครับ คนที่โดดหรือคนที่แบบไม่ต้องว่ายก็คือคนที่แบบไม่สบายจริง ๆ ไปหาหมอจริงๆอะไรครับแต่ตอนนั้นผมแบบแรงซิมทัมไม่ได้แรงเท่าคนอื่น แล้วก็มันก็ยังแบบเบาๆอยู่ไม่ได้อะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันก็มีท้องเสียบ้างเล็กน้อยครับแล้วก็อาจจะมีน้ำมูกนิดนึงอะไรอย่างงี้ซึ่ง อ้าว ก็ไม่ได้เป็นอะไรซีเรียส อันนี้ ก็ยังมีอยู่ ก็โดยธรรมชาติของผมก็แบบเป็นคนที่เงียบๆแล้วไม่กล้าคุยกับครูกลัวครูอะไรอยู่แล้วครับก็เลยไม่ได้ไปคุยกับครูตรงๆว่าผมไม่สบายนะผมท้องเสียนะอะไรผมก็เลยแบบซื่อๆไปว่ายน้ำกับเขาเลย อย่าบอกนะว่า ว่ายไปว่ายมาอะไรอย่าง ใน เงี้ย สระนะ รู้สึกแบบเอ้ยมีอะไรจะออกจาก นั่นไงล่ะ เอ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้ต้องกั้นให้มันแต่มันก็ยากครับ อยู่ในน้ำอะเนาะ ต้องใช้ขา พี่เข้าใจ ครับว่ายไปว่ายมาว่ายไปว่ายมาแล้วรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันจะหลุดอีกแล้วอะ อยู่ในน้ำ เขาจะมาถึงกางเกงอะไร ว่ายให้มันเสร็จอะว่ายเสร็จแล้วออกมาจากสระว่ายน้ำรู้สึกตื่นเต้นมากเพราะลุ้นด้วยแล้วก็ทุกอย่างมันแบบเละมากเลยแบบว่ายน้ำโอ้โหน้ำก็สาดแล้วทุกคนเชียร์นู่นนี่นั่นเสียงดังมากเลยก็แบบงงๆที่นั่งพักมันจะเป็นชั้นๆมี3-4 ชั้นเลยครับซึ่งผมก็นั่งอยู่บนชั้น 3ก็อยู่ชั้น 3แล้วก็มีผ้าเช็ดตัวปูอยู่ก็รู้สึกแบบ ถ้าใช้ตัวน่าจะสีขาว เอ้ยตกแล้วก็เลยลุกขึ้นมาผ้าขนหนูผมก็สีขาว รู้ได้ไงครับ แล้วก็มองลงไปเอ้ยมันมีอะไร จุดๆอะไรแปลกๆก็เลยจับเล็กน้อยแบบเอ้ยตายละแตกเลยว่ะผมก็ตอนนั้นผมอายมากแล้วผมไม่กล้าแบบเข้าห้องน้ำเลยผมก็นั่งที่เดิมนั่งแบบโง่ๆไปเลย มันลุกก็ได้นะลูกเนาะ สุดท้ายแล้วก็ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับเข้าห้องน้ำแล้วก็เคลียร์ตัวเองนะครับก็ทุกคนก็มันไม่มีใครรู้นะฮะก็เนียนอยู่ ตอนนี้น่าจะรู้ ก็ประมาณนี้ครับ อ่า แต่ตอนแข่งว่ายน้ำซึ่งมันไม่ได้เยอะครับก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับผมขอบคุณเรื่องราววีรกรรมสุดแสบของนายโคซี่บอยด้วย จริงๆผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นการแตกไม่ได้การแตกมันเป็นขี้เล็กมันเป็นวีรกรรมขี้เล็ก ก็ต้องเรียกว่าต้องแบบให้ดีกรีความหนักความเบาของสตอรี่นี้ด้วยว่ามันแบบจริงๆมันไม่ถึงกับขั้นแบบลาดหรือว่าแตกเลยแต่มันอาจจะเป็นแบบเล็กๆน้อยๆที่มันแบบเล็ดลอดออกมา แต่จริงๆเราว่าไม่เป็นไรมันเกิดขึ้นได้ อยากจะบอกวิกเตอร์ในตอนเด็กเหมือนกันว่า คือจริงๆมันลุกขึ้นมาได้ไม่ต้องอายอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราโตแล้วมันแบบแตกเรื่องปกติมันคนละเซตสแตนดาร์ดอย่างปกติการแตก อืม ทั่วไหม ผมก็เห็น คื ด้ อ วย ตอนเด็กใครๆก็แตกคือคิดว่ารายการนี้จะมีเรื่องเยอะเลยแหละ ซึ่งบอกเลยว่าเรื่องนี้ขนาดเรื่องแรกวีรกรรมเขาก็ยังมีความแสบซ่านขนาดนี้แล้ว
อีก 5 คนที่เหลือเนี่ยเขาจะแสบขนาดไหนคุณโชกุนว่าไงครับ ก็อาจจะมากอยู่ครับ มันจะมีคนคนหนึ่งทั้งเสียงเลยเขา เฮ้ ส่ง ย ไป2 เรื่อง คนแรกว่ามาอย่างเดียวแล้วคนอีกคนคุณบอกว่ามีบางคนที่แบบมาทั้งพร้อมกันเลยเหรอครับ ใช่ครับเขามีเรื่องและทั้งเลย เฮ้ยผม อันนี้ ตื่น น่าส เต้น ง แล้ว สาร อะ เขาอยู่แต่ว่าก็ ผมอยากรู้ว่าคนนั้นเขาเป็นใครกันครับคุณ ครับ พอจะรู้แบบ AKA หรือแบบบอกใบได้ไหม จริง ๆเขาเป็นคนญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นด้วยเหรอครับ ในวง เขาแบบมีสมญานามยังไงบ้าง เยอะอยู่ เยอะ ชื่อเขาเยอะมาก เยอะมากครับผมแต่ว่าชื่อเขาเกี่ยวกับญี่ปุ่นด้วยแหละ ผมตอนนี้ผมตื่นเต้นผมอยากจะฟังเรื่องราวของเขาแล้วครับ อันนี้คือไปต่อได้เลยเหรอครับ คืออันนี้เป็น EP หนึ่งหรือว่าเป็นรวมยาวเลย อันนี้ทีมงาน ฮัลโหล อันนี้คือต้องเปลี่ยนวันไม่เปลี่ยนชุดไม่เอ่ย ไม่รันยาวเลย ก็คือหมายถึงว่ายาวจนจบเลย ก็คือหมายถึงแบบเป็นเอพิโซดใหญ่ ไม่หน่อยแบบยาวอ่ะแบบว่าเล่ายาวๆไม่อย่างนี้ เอายังไงครับพี่ ผีแบบมันต้องแบบว่าเล่าแบบกระชับใช่ไหมถ้าใน1 ตอนเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ยาวดีแล้วกำลังดี โอเคครับ แต่เนี้ยไปต่อเลย ไปต่อได้เลย แต่ขอแบบ energy ขึ้นมาอีก energy ได้ครับผม นายตลกมากเลยตะเกียบขอตลกนิด ได้ นายรออยู่แล้วรอต่ไป โอเคได้ครับ ขอบคุณครับผม5 4 3 2โอเคครับ ก็เราไปฟังวีรกรรมคนต่อไปเลยดีกว่า หลังจากที่โชกุนเขาได้ใบ้ไปแล้วว่าคนนี้เนี่ยแสบซ่ายิ่งกว่าคนแรก คนนี้เขามาทั้งแบบกระสุนใหญ่กระสุนเล็ก ผมตื่นเต้นที่จะฟังเรื่องเล่าของเขาแล้วผมว่าไปฟังพร้อมกันเลยครับ เลยเหรอ ไปเลย สวัสดีครับโชกุน Proxy นะครับ ว้าว ก็ โชกุนเห็นไหมล่ะ ตอนนี้จะมาเล่าวีรกรรมตอนเด็กให้ฟัง แอบเล่าใน อันนี้ ผ้าห่ ไม่ ม น่า แบบ เคยเล่าที่ไหนเลย แม่ดู เพิ่งออกเมื่อกี้ ซึ่งนี่เป็นเรื่องตอนอนุบาลสอง อนุบาลสอง จำ ต แม่ อน น ด้วยนะ นั้ คน รับ ถ้าจะไม่ผิดก็คือโดยปกติโรงเรียนอนุบาลของคุณเนี่ยไม่รู้เป็นทุกโรงเรียนไหมเขาจะมีให้นอนกลาง เขา วัน ดูง่วงนะครับ ทุกวั อาจจะส่งตอนเที่ยงคื ซึ่ น งเราก็จะมีเบาะเป็นของตัวเอง คิด คุณ ว่า อยู่ป .2/1 อนุบาล2/1 พูด จะ ผิด เป็น นิดนึง เบาะสีส้ม สีส้ม ทุกคนเป็นเบาะสีส้มหมดเลยนะครับแต่ว่าก็จะมีชื่อเขียนไว้ว่าเป่าวลิตระหว่างนอนเนี่ย คุณก็หลับแล้วก็ฝันว่าเข้าห้องน้ำนั่นแหละเดาไม่ผิดฉี่แตกคราวนี้จังหวะฉี่แตกนั่นแหละ ตื่นขึ้นมาเราอาย แต่จะร้องไห้แล้วแต่อายมากกำลังคิดว่าทำไงดี เพราะว่าไม่อยากให้เพื่อนรู้ไม่อยากให้ครูรู้ ก็เลยเห็นเบาะข้างๆว่างพอดี ไม่น่าจะเป็นใครสักคนที่เดินเข้าห้องน้ำเลยแอบสลับเบาะครับผมแล้วก็แอบหลับแอบนอนต่อคือไม่มีเกิดไม่มี เขาแอบหลับด้วยนะประเด็นอะ เพื่อนคนนั้นเดินมานอนปุ๊บร้องไห้ทุกคนดุ้งตื่นตื่นกันหมดคุณครูถามว่าเป็นไรเพื่อนบอกว่ามันแตกคุณก็เลยนั่นไงล่ะเอาเลย เรื่องใหญ่ กิจกรรมคราวนี้คุณก็เลยทำตัวไม่ถูกทำตัวไม่ถูกไปทำตัวไม่ถูกมาคุณก็ร้องไห้ ร้องเหมื วั อน น นี้ กัน ครูก็เลยไปดูเบาะตรงเบาะเขียนชื่อว่าปาวลิตครูก็เลยถามว่าทำไมเบาะชื่อปาวลิตแต่นายคนนี้แตกคุณก็เลยร้องไห้ ก็เลยสารภาพผิดไปว่าคุณแตกเองครับ แล้วก็โทรหาแม่ให้แม่มารับกลับบ้านเพราะว่าอาย แล้วก็ขอโทษเพื่อนแล้วนะทุกคน นี่แหละครับวีรกรรมตอนเด็ก sorry นะ my friend จบลงแล้วนะครับผมไหนคุณบอกว่าวีรกรรมคนญี่ปุ่นคนนี้เขาจะแบบมีกระสุนใหญ่ด้วยฮะ มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับกระสุนใหญ่นี่เป็นเรื่องของตอนโตขึ้นมานิดนึง แต่คือก็ไม่พ้นเรื่องฉี่เรื่องอื่นอยู่ดี ใช่แล้วแต่จะหยิบมาจะฉี่จะเรื่องหมด ซึ่งผมบอกเลยว่าคนนี้เนี่ยผมมีนิยามให้เขาด้วยนะฮะ ว่า ผมให้เขาเลยฮะหัวหมอสุดๆ คนเนี้ยแบบ คุณแบบมีเป็นเด็กวางแผนช่างคิดตั้งแต่เด็กเลยนะฮะ คือจริงๆได้ข่าวว่าเพื่อนของขอโทษแล้วเนาะโอเคอะไรอย่าง ขอ เงี้ย โทษชกุลเลยใช่ไหมฮะ เขาขอโทษกันเรียบร้อยแล้วครับผมแต่หมายถึงว่าตอนเด็กมากๆเนี่ยเขาเนี่ยแบบว่าอายที่จะแต่ใครๆก็อายแต่ตอนเด็ก ครับผม คือภาพในเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นการเหมือนสลับตัวเจ้าสาว คือสมมติเราแตะปุ๊บเราเห็นเบาะข้างๆว่างเราทำอย่างนี้ปึ๊บ คือแบบม้วนอย่างนี้มาเลย แล้วก็แอบหลับต่อ แล้วเพื่อนก็เดินมานั่งร้องไห้แล้วบอกว่าเราบอกว่านางแตก แตก ครูก็เดินมา อ้าว ชื่อปาวลิต แล้วบอกเจอตัวจริงปุ๊บ คุณมาอย่างนี้ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น เกิดอะไรขึ้นเหรอ แล้วก็ร้องไห้ก็เลยบอกแม่มารับกลับบ้านเลย เพราะอายมากๆกลัวเพื่อนหลอกอะไรอย่างนี้ครับ ก็เป็นบทเรียนน่ารักของตอนเด็กๆนะครับ ใช่ครั ก็ บของคุณโชกุนพ็อกซี่ เป็นเกี่ยวกับให้ยอมรับความจริงซะทำผิดยอมรับผิดนะครับ อะไรอย่างนี้ ต่อไปผมอยากรู้แล้วต่อไปเป็นเรื่องราวของใครดี เพราะตอนนี้เพิ่งผ่านไปแค่2คนเองยังเหลืออีกต้อง4คนด้วยกันนะครับ ต่อไป คุณอยากรู้ของคนไหนก่อนดีครับ คุณคิมแล้วกัน เอาจริงผมนึกภาพไม่ออกนะว่าตอนเด็กเนี่ยคุณคิมเขาจะแบบเขาจะแสบขนาดไหนหรือจริงๆเขาจะเป็นแบบมีรกรรมยังไงคุณคิดว่าไง ผมว่าแสบมากๆ แบบอาจจะเป็นเหมือนแบบถ้าเป็นฟิลแบบเป็นแก๊งแบบแก๊งเพื่อนเนี่ยเขาเป็นแบบหัวโจกไหมเป็นเหมือนหัวโจกไหมเป็น หัว แบบ โจกแน่นอน เป็นแบบนี่แหละ ถ้าไม่ใช่หัวโจกก็ต้องอยู่ในแก๊งที่แบบแบดบอยอ่ะ อืม อนุบาลหนึ่งอะนะแบดบอย อนุบาลคือแบดบอยตั้งแต่อนุบาลหนึ่งแล้ว ใช่
คุณผู้ชมนะครับคุณคิดว่าไงบ้าง แต่ตอนเนี้ยผมพร้อมที่จะฟังเรื่องราววีรกรรมสุดแสบของเขาแล้วครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับเราไปฟังวีรกรรมสุดแสบของคิมกันเลยครับ ครับเพื่อนๆเนื่องในวันเด็กปีนี้ เพื่ เนี่ อย นๆด้วย ก็เลยจะมาเล่าวีรกรรมตอนเด็กให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ เรื่องมีอยู่ว่าตอนนั้นเนี่ยผมอยู่อนุบาล3ใช่ไหมครับแล้วก็ อนุบาล ตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่าเป็นคนที่สนุกกับทุกอย่างครับผมตลกกับทุกเรื่อง ตลกแม้กระทั่งเพื่อนป่วยอะทุกคนคือ ฮะ ตอนนั้นมันก็ไม่รู้อะครับด้วยความที่เราเพื่อนเขาอ้วกใช่ไหมครับแล้วเราก็ มาแล้วอ้วก อ้วกเขาเนี่ยรู้สึกว่าตอนนั้นแบบว่าทางที่เพื่อนดูทรมานอะแต่ว่าเราแบบว่าด้วยเสียงอ้วกด้วยอะไรเงี้ยมั้งครับด้วยความเป็นเด็กก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันตลกแล้วจังหวะนั้นก็แบบหัวเราะใช่ไหมครับก็เลยแบบยกไปยกไปโยกไปโยกมาแล้วทีนี้กลายเป็นว่าจากที่เพื่อนเขาอ้วกร้องไห้กลายเป็นว่าเราร้องไห้เองเพราะว่าทีนี้ก็คือยกไปล้มหัวฟาดโต๊ะหัวแตกเข้าโรงพยาบาลเย็บ7 เข็มครับก็เรื่องนี้เป็นทางหอนสอนให้รู้ว่านะครับผมกำลังใดใครก่อกำลังคือสนองนะฮะ ทุกสถาบันเด็กครับทุกคนมีความสุขมากๆนะจ๊ะก็จริงๆก็ใช้ชีวิตให้เหมือนกับเด็กอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับผมเพราะว่าสนุกดีครับผมชีวิตอย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสนะครับยังไงก็ไว้เจอกันนะครับทุกคนโชคดีบ๊ายบาย อย่าย้อนเวลาไปบอกตัวเองอย่าเลยคิดอะไรไป more than friends อันนี้เหมือนเป็น อัน เหมื นี้ อนเป็นบทเรียนให้เราด้วยเลยอ่ะ เหมือนแบบว่าละครคุณธรรมสอนใจนิดนึงนะเขาเรียกว่าคนนี้เนี่ยเขามากันแบบกระชับปั๊บเสร็จเลย ไม่น่าหรอกเขารีบไปเขาน่าจะรู้ตัวจะเป็นคลิปเขาต่อไป เป็นไปได้ ก็จริงๆก็เป็นเรื่องเล่าที่เหมือนเขาสรุปให้เราแล้วนะจริงๆเหมือนเราแทบไม่ต้องพูดอะไรเลย เดี๋ยวเรามา recap อีกนิดนึง ครั จ บ ริงๆ เข้าใจว่าเป็นคนที่หัวเราะทุกเรื่อง อ่ะ คือเสียงอะไรก็หัวเราะหมด อาจจะแบบ อะไร เส้น งี้ย ตื้นตอน เส้น เด็กๆ ตื้ อะไร น อย่างงี้ แค่เสียงอ้วกก็หัวเราะอะไรอย่างงี้ ครับผม ตลก คือถ้าเสียงอ้วกมึงก็อะไรอย่างเงี้ยหนกออกปะมัน แล้วเป็นด้วยความที่ตอนเด็กคือ เรา เราก็ไม่รู้นะครับว่าแบบคนนี้อาการมันเป็นยังไงมันจะแบบผลกระทบร้ายแรงขนาดไหน ใช่ ด้วยความ เรา เด็กอาจจะแค่รู้สึกว่าโอเคคนนี้อ้วกแค่นี้เรารู้แค่นี้เราแค่รู้สึกว่า อืม เฮ้ยเพื่อนคนนี้ทำไม reaction เขาแบบอาจจะตลกอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ถูกแล้วก็ไม่ผิดเสมอไปนะครับผม จริงๆ ไม่ต้องเป็นอย่าเพิ่งด่าไปคิมนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาได้รับกรรมแล้ว โอ้ย ก็คือเป็นฟีลหัวเราะจนหงายหัวแตก หัวแตกเลยอะก็น่าสงสารอยู่นะครับ นั่นแหละครับก็คือบทเรียนนี้ก็คืออย่าไปหัวเราะคนอื่นเขา ถ้าเราไม่ดีพอ ว่าแต่ข่าวอีเหนาเป็นเองนะครับนี่ อะไรอย่างเงี้ย ตอนสิบวันละคำครับเหลือผ่านไป3คนแล้วครึ่งทางแล้วเหลืออีกครึ่งหนึ่ง พี่กันเลือกคุณรัชชานนท์เลือก ผมเลือกอะฮะผมเอาเรื่องของคุณกันดีกว่า อ่า ผมรู้สึกว่าคนนี้เนี่ยวีรกรรมเขาไม่รู้จะแสบขนาดไหนเหมือนกัน ผมก็อยากรู้นะเพราะที่ผ่านมาเขาก็ดูเป็นแบบเป็นคนเรียบร้อย แล้วต้องบอกก่อนนะว่าตอนนี้มาทั้งทั้ง ทั้งอ้วกแล้ว ทั้งอ้วก อันนี้เป็นอะไรเอ่ย คุณ ก็ กั ต้ น องรอดู ผมไม่รู้เลยฮะคุณพร้อมดูแล้วยัง พร้อมแล้วครับอยากรู้มากว่าเป็นเรื่องอะไร ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยฮะรับฟังสิฮะ สำหรับวีรกรรมวัยเด็กนะครับผมก็ส่วนตัวของกันนะครับมีอยู่เรื่องหนึ่งครับ คือต้องบอกว่า ก็เป็นคนดีนะ ประถมประ ฟั มาง ณ จาก ป เสียง ระถมปลายเนี่ยกันเป็นคนที่ค่อนข้างแอบจะอุดมสมบูรณ์นิดนึงนะครับเพราะว่า แอบด้วย กินค่อนข้างเก่งนะฮะออกกำลังกายน้อยนะครับมันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับคือเป็นช่วงที่การ์ตูนเรื่องหนึ่งครับการจำชื่อเรื่องไม่ได้นะครับเป็นเรื่องที่แบบการชอบมากๆเลยแล้วเหมือนแบบเขาออกแบบโมเดลของเล่นมาแล้วช่วงตอนนั้นเนี่ยกันก็แบบอินสุดๆเลยคืออยากได้ของเล่นชิ้นนี้มาก แต่ประเด็นคือสมัยนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้มีเงินแบบกินข้าวกินขนมเยอะใช่ไหมครับเราจะไปขอที่บ้านก็เกรงใจอะไรเงี้ยครับทีนี้เราก็เลยใช้วิธีคือสมมติว่าปกติอะผมจะกินข้าวแบบมื้อนึงโอเคแบบ20 30 40อะไรอย่างเงี้ยครับทีเนี้ยพอเรารู้ว่าเราจะต้องหักส่วนหนึ่งเนี่ยเพื่อจะเก็บไว้เรื่อยๆในทุกๆวันเนี่ยเพื่อจะให้ถึงยอดในการซื้อโมเดลหรือของเล่นในแต่ละชิ้นเนี่ยเราก็เลยใช้วิธีคือกินให้น้อยลงก็คือหมายถึงว่าปกติผมจะกินเยอะมากนะครับผมก็ตัดลงครึ่งหนึ่งเลยบางวันหายไปครึ่งหนึ่งเกณฑ์หายไปครึ่งหนึ่งเพื่อเอาส่วนที่หายไปนะครับรวมยอดเป็นการซื้อของเล่น จังหวะการหยุดพูดของเขานี่เหมือนเล่าเรื่องผีเนาะ มาเรื่อยๆนะครับซึ่งมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีนะครับ แต่ก็เป็นทริคแล้วกันครับการอดออมกินน้อยเพื่อของเล่นนะครับเป็นประสบการณ์ที่สนุกมากๆครับเพราะว่าตอนซื้อเนี่ยก็ต้องแอบว่าเหมือนสมมติว่าเราเลิก4:30เงี้ยก็บอกแม่ว่าเดี๋ยวผมขอแบบเล่นกีฬาเตะบอลก่อนอะไรเงี้ยแต่จริงๆเราไม่ได้เตะบอลนะเราแอบเดินไปหน้าโรงเรียนแอบไปซื้อของเล่นแล้วแอบใส่กระเป๋ากลับบ้านก็ประมาณนี้ครับวีรกรรมของผมช่วงวัยเด็ก โทษนะเขาเป็นคนดีเกินไปไหมหมายถึงว่า ทำไมอ่ะ เรื่องเล่านี่คือ รู้สึกว่าแต่ละคนที่ผ่านมาเนี่ย เป็น
อ้วก อันนี้คือการอดกินเพื่อซื้อของเล่น แก ทำไมอะครับ เคยแตกไหมเนี่ย อยากรู้อ่ะ ไม่ผมคิดว่าผมรู้สึกว่าอันนี้ผมตอบแทนคุณกันนะผมรู้สึกว่า อ่า คุณกันพ็อกซี่เนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าในวงเนี่ย 80%อ่ะเขาต้องพูดเรื่องฉี่เรื่องเรื่องอ้วกอยู่แล้วเขาเลยรู้สึกว่าถ้าเขาหยิบโทปิกมามันอาจจะซ้ำไง เรารู้สึกนะว่าคุณกันเนี่ยเขาดูเป็นคนที่ด้วยความที่เขาเป็นดาราเนาะ คือเขาน่าจะไม่เคยเลยแหละ น่าจะไม่เคยด้วย เดี๋ยว หรืออ้วก คือเรื่องเล่าเนี่ยดูเป็นเหมือนคติสอนใจเนาะ เป็นให้เด็กๆที่ได้ดูอยู่ในวันเด็กเนี่ยให้รู้ว่าการอดเก็บออมเงิน การเก็บออมเงินเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่อย่าอดอาหาร ถ้าเราอยากได้สิ่งไหน ขอให้อดข้าวอะไรวะมีสุภาษิตหนึ่งอันที่คุณรัชนนท์จะมอบให้ ต้องรู้จักเก็บหอมรอมริบ โอ้ แต่ก็ต้องใช้ชีวิตให้ถูกต้องด้วยครับ เก่งอ่ะ โอ้โหเอาตัวรอดไปวันๆนะเนี่ยเกือบคิดไม่ทัน คือเรื่องของคุณการเป็นการเบรกนิดนึง สมมติทานข้าวอยู่กับคุณการฟังแล้วแบบจะได้แบบสามารถทำกิจกรรมอื่นได้บ้างไม่ใช่แบบ 3 คนแรกมากำลังจะตักข้าว โอ้โห แทบวาง คือ ช้อนไม่ 3 ทั คนแรกเนี่ยตั้งแต่ดูมารู้สึกเหม็นโชคดีที่มันรู้สึกดีขึ้นตอนฟังคุณกัน คุณโชกุนคิดว่าคุณอยากจะฟังเรื่องของใครต่อเพราะตอนเนี้ยเหลือของคุณกรณ์จีบอยคุณอองรีอยู่ ผมว่านะเก็บคุณกรไว้สุดท้ายดีกว่า เพราะคนเนี้ยหลาย ๆ คนน่าจะเคยเห็นในคลิปเขาแล้วนะเขาเคยทำผมแบบแหลมๆแล้วเขาร้องเพลงเช็ดน้ำตาวงแคสเลยใจจะขาดเพราะ อะไร เธอ ใจจะขาดเพราะแค่เธอคนเดียวเธอ คลิปตำนานอยู่นั้นอะ จริงแล้วผมเชื่อว่าวัยเด็กเขาเนี่ยไม่ได้มีแค่นั้นที่เขาแสบแน่นอน ฉะนั้นผมว่าคนเนี้ยเอาไว้เป็นแบบไคลแม็กซ์ของงานเลยดีกว่า ระหว่างเนี้ยผมอยากรู้ของคุณอองลีมากกว่า ฟังคุณอองลีดีกว่า เพราะว่าตอนล่าสุดปัจจุบันผมเห็นเขาก็จะมีความแบบขี้แกล้งเล่นๆซนๆผมอยากจะรู้ว่าตอนเด็กเนี่ยเขาแบบจะขี้แกล้งมากกว่าตอนนี้หรือเปล่า มา ไปฟังกันเลยดีกว่า ไปกันเลยครับ สำหรับวีรกรรมตอนเด็กๆของนี้นะครับผมช่วงมัธยมเนี่ยของนี้จะเป็นการที่เล่นเกมละกันครับผมแล้วคนอื่นเนี่ยเขาจะเติมเกมเพื่อที่จะได้ของอย่างเงี้ยองนี้ก็อีกแบบหนึงครับก็คือว่าองนี้เนี่ยชอบแฮกเกมครับคือแฮกไม่ เอาเล ได้ ย แฮกก็ได้จริงเลยอย่างเงี้ยแบบว่าแฮก unlimited coin unlimited นึกออก เพชรอะไรอย่างเงี้ยให้มันได้เยอะแล้วก็ เคยทำ ผ่านด่านง่ายๆ เค ครั ย บ ทำได้ไหม แต่ก็ไม่ได้โดนแบนอะไรแล้วก็รู้ว่าโอเคมันน่าจะไม่ดีก็เลย หยุดทำแล้วก็เก็บตังค์แล้วเติมเกมแทนครับผมประมาณนี้ แสบจริงๆนะคุณอองลี จริงครับ เห็นไหมคุณด้วยไหมเห็นด้วยไหมคุณกัน แล้วทำไมคุณถึงพูดกลับไปกลับมา แสบจริงๆ เรื่องเล่ายาวยิ่งนัก แสบเข้าเส้นเลย ไม่เรียกได้ว่าเขาสรุปแบบสั้นๆ ง่ายๆ ก็คือเขาต้องการจะบอกว่าตอนแรกเนี่ยเขาใช้วิธีแบบแฮกแต่สุดท้ายเนี่ยเขาคิดได้ว่าแบบวิธีนี้มันอาจจะแบบไม่จีรังยั่งยืน คือด้วยความที่กลับตัวทัน กับตัวกับใจทันเขาก็เลยรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทำดีได้ดีของชั่วได้ชั่วฉะนั้นเขารู้สึกว่าสุดท้ายเขาทำแบบนี้ไว้สุดท้ายเขาอาจจะโดนแบนแล้วไอดีนั้นอาจจะหายไปเลยก็ได้สิ่งที่เขาแบบสะสมตั้งใจเล่นมาอาจจะแบบสูญเปล่าเขาเลยรู้สึกว่าเขาเรียกว่ากลับตัวก็ยังไม่สาย จริงยังดีนะที่น้องอองรีในตอนนั้น ได้เกิดมาเติบโตมาเป็นน้องอองรีในวันนี้ จริงครับผม ที่เล่นเกมอย่างบริสุทธิ์ ครับ ไม่มี ผม การโกงอะไรทั้งสิ้นอย่าไปโกงเขาเลยเดี๋ยวเขาแฮกรหัสบล็อกรหัสเรามาเล่นไม่ได้ ใช่ครับ อ ผ ด ม อะไรอย่าง ของ เงี้ย ซื้อของขายนะครับทุกคนก็ตั้งใจแบบผลิตไอเทมดีๆ ฉะนั้นทุกคนก็สนับสนุนของแท้แล้วก็สนับสนุนลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องแล้วกันครับ เรื่องเขาแสบที่สุดเลยที่เคยได้ยินมา จริงครับเมื่อกี้ถ้าใครกินไก่อยู่นี่แบบแสบเลยอะ แสบเลย แสบ สุภาษิตสุภาษิตสอนเขาหน่อย สุภาษิตนะครับ ก็เรียกได้ว่าชีวิตนี้ยังไม่สายสู้ต่อไปทาเคชิครับ ไม่ใช่ นี่ว่านะ อ่ะ ต้ คุ อ ณ ง ว่า ใช้ อะไรครับ คำนี้ คำไหนครับ ลำไม่ดีโทษปีโทษกลอง ทำไมครับ ไม่รู้ชอบจบแล้วขอบคุณครับนี่คือสุภาษิตสำหรับของเรื่องของคุณอองลีเนาะ ครับผม กิ้งก่าได้ทองกิ้งก่าได้ทองแปลว่าอะไร กิ้งก่าได้ทองหมายถึงว่า ไม่รู้จะไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหลือเรื่องของคนสุดท้ายละ คนนี้เขาแบบแสบสุดๆ แน่นอนคนเนี้ย แน่นอนไปฟังกันเลย ไปกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเรียกว่าเป็นวีรกรรมเล็กๆน้อยๆก็ได้ครับ ตอนที่ อ่ะ สมัยมัธยมอะนะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยพรจะได้มีโอกาสได้แบบสวมบทเป็นประเทศต่างๆ ในวัน International Day เนาะแล้วก่อนก็ได้เป็นประเทศอิตาลี ก็เลยทำอาหารกับเพื่อนๆกันเป็นอัลเฟรโดเฟตตูชินีอัลเฟรโดซึ่งมันต้องใช้แบบชีสใช้อะไรอย่างงี้
ก็เลยซื้อชีสกระปุกมาใช่ไหมครับ มีอยู่กระปุกหนึ่งที่แบบเราใช้ไม่หมด แล้วก็เลยอยากรู้ว่าเฮ้ยไอ้ที่แบบชีสมันเหม็นๆกันเนี่ยคือเขาหมักเพิ่มแบบปล่อยทิ้งไว้นานๆหรือเปล่า เราก็เลยเอาชีสไปแอบสักที่หนึ่งดีกว่าในโรงเรียนอะไรเงี้ยพอเรากลับมาดูอีกทีแล้วเนี่ยมันไม่เหม็นแต่ว่ามันแบบว่าหนอนขึ้น ก็เลยรีบเอาไปเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบางทีสุขอนามัยที่ดีก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ จบแล้ว โอ้โห โหเรื่องของคุณกรณ์นั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบขมคอเลยล่ะ อาจจะขมขื่น คือ ฉะนั้นเนี่ยเรื่องของคุณกรณ์เนี่ยอยากจะมอบบทเรียนไว้อย่างหนึ่งนะครับ ครับผมผมเหรอ ทำไม่ดีโทษปีโทษกอง ใช่ รักวัวให้ผูกรักนกให้ตี ใช่โคตรเหมาะ เขียนเสือให้บูกลัว จริง จริงครับ หรือจะเป็น ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ หรือจะเป็นตำน้ำพริกละลาย อะไร แม่ แม่น้ น้ำอืม ำขี่ช้างขึ้นวอ ขี่ช้างจับกระแตน ไม่น่าเลยเนาะไอ้กรณ์ จริงๆครับก็จริง ๆแล้วเนี่ยบอกเลยว่าเรื่องราวทั้ง 6 คนเนี่ยมีความแสบที่แบบแตกต่างกันมากๆเลยนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างที่ทุกคนได้ฟังไปนะครับว่าแต่ละคนก็จะมีพฤติกรรมที่แตกต่างกันไปซึ่งในแต่ละช่วงวัยช่วงอายุเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะแบบมีความผิดพลั้งผิดพลาดไปบ้าง แต่ทุกคนนะครับผมสิ่งสำคัญนะครับต้องรู้จักแพ้ชนะแล้วก็ต้องรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับผมสิ่งใดที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้แล้วกันนะครับผมแล้วก็ขอ ช ให้ นะคือ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยกันไม่ว่าแบบไม่ว่าจะทำเรื่องใดๆก็ตามนะครับต้องรู้จักการให้อภัยการขอโทษซึ่งกันและกัน โอเค ครับผมซึ่งอยากจะบอกว่า ฉันมาจากเมืองนอกฉันไม่เคยรู้จักอะไรอย่าง Oh, เงี้ย it's เท่าไหร่ okay, it's Sorry, okay, not sorry. bad, it's not bad, it's not Okay, you, okay. it's not your fault, okay. Okay. So ก็ต้องการจะบอกทุกคนนะครับว่าแต่ละคนก็จะมีเรื่องเล่าที่แตกต่างกันไปหวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบเรื่องเล่าวีรกรรมสุดแสบของน้องๆ Proxy ทั้ง 6 คนนะครับผมถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับรายการเราด้วยนะครับผมรายการใหม่ที่ชื่อรายการว่าถ้าคุณแน่ รายการใหม่ที่ชื่อรายการ ก็ ว่า ถ้าคุณแน่อย่าแพ้ Proxy 4 ป่ะ ถ้าคุณแน่อย่าแพ้ Proxy อ่ะ สุข เอาใหม่ปะสุขสันต์วันเด็กครับ เมีย